บนโซเชียลมีการแชร์คลิปการค้นพบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีน้ำไหลพุ่งออกมาอย่างแรงชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับต้นไม้แบบในคลิปนี้มีจริงไหมครับมันมีครับพืชบางอย่างที่เซลล์มันโตไวโดยเฉพาะวงยูโฟเบียช่วงน้ำมากมันจะอุ้มน้ำไว้นิดหน่อยน้ำจากต้นไม้มันแค่ซึมออกมาแต่มันไม่ไหลโกรกเป็นไอ้ท่อประปาแตกโดยธรรมชาติแล้วต้นไม้เขาไม่ต้องการความชื้นถึงขนาดนั้นมากเกินไปก็เซลล์แตกเขาก็จะตายไอ้การที่เก็บได้เนี่ยมันเป็นเหตุเฉพาะอาจารย์วิเคราะห์ว่าโอกาสที่จะเกิดแบบในคลิปนี้น่าจะเพราะต้นไม้ต้นนี้ผุไอ้ต้นเนี้ยต้นใหญ่ถ้าไส้ข้างในเป็นโพรงมันก็เหมือนกับคุณทำแทงน้ำไว้ถูกเจาะมันก็มีน้ำไหลออกมาน้ำไหลเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงครับเวลาฝนตกเนี่ยคุณเห็นไหมง่ามของต้นไม้ถ้าตรงนี้มันผุอยู่น้ำก็จะซึมค่อยๆซึมและตรงนั้นอ่ะมันจะเกิดเชื้อรามันจะกินไส้ลงมาเพื่อผุมันก็เกิดสเปซช่องว่างขึ้นมาแต่ต้นไม้ก็อยู่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วการลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารมันอยู่ส่วนนอกเท่านั้นเองส่วนไส้ในเนี่ยเป็นของตายแล้วเพียงสร้างความแข็งแรงซึ่งต้นไม้ที่เป็นแบบนี้ได้จะมีลักษณะบางอย่างเป็นไม้ที่ไม่มีแก่นพวกไม้สมพงษ์อะไรต้นใหญ่ๆที่3คนโอบไม่รอบเป็นได้แต่โอกาสน้อยมากในชีวิตของผมที่เดินป่าอยู่มา80 กว่าปีที่จริงแล้วการใช้น้ำจากต้นไม้นั้นเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่กับป่าคนนำทางเขารู้บอกเนี่ยนายตรงเนี้ยมีน้ำบอกทำไมถึงรู้ผมไปเคาะดูแล้วเสียงมันดังปุกข้างในเป็นโพรงใช้น้ำได้ถ้าเราไม่มีน้ำจริงๆเราเอาน้ำมาต้มมาอะไรต่ออะไรได้ดังนั้นนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวอย่างของคุณค่าจากต้นไม้ใหญ่ไม้ทุกชนิดมันมีประโยชน์นะมันเหมือนกับเป็นแหล่งน้ำที่หายากที่สุดแล้วน้ำสะอาดที่สุดเซลล์ต่อเซลล์เนี่ยมันกรองมาอย่างดีไม่ใช่น้ำปรักควายแต่โอกาสน้อยที่จะเป็นอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวนี้สภาพป่ามันไม่เอื้ออำนวยถึงขนาดนั้นแล้วอย่ามองต้นไม้แล้วเห็นแค่เนื้อไม้นะครับชาวบ้านเขารู้เมื่อป่าหมดเมื่อไหร่เขาก็อดน้ำเมื่อนั้นและอีกการหนึ่งจะทำให้ดินเสียฝนมาเนี่ยมันก็ชะดินลงมากองอยู่ข้างล่างข้างบนเหลืออะไรเหลือก้อนหินแล้วก้อนหินจะทำอะไรได้ก็ชาวบ้านก็ต้องอพยพถ้าทุกคนไปคิดถึงเฉพาะหน้าโอ้ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่นี่ราคาแพงตัดช้างลากลงมาเพื่อมาขายนั่นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละแต่ถ้าต้นไม้ใหญ่พวกนี้หมดไปเนี่ยนะคุณจะเอาไม้ใหญ่ที่ไหนมาปกคลุมไม้เล็กขึ้นมาแล้วเจริญเติบโตได้ไม่มีแต่แดดตลอดเวลาแล้วตรงนั้นจะต้องแห้งแล้งแล้วนั่นแหละความทุกข์ยากของชาวบ้านสรุปแล้วคลิปน้ำไหลพุ่งจากต้นไม้นี่เป็นยังไงครับแชร์คลิปนี้ได้ในลักษณะที่มันเป็นความพิเศษของต้นไม้ถ้ามันมีน้ำออกจากต้นไม้ได้เนี่ยคุณจะต้องอนุรักษ์มันก็ป่าก็ยั่งยืนต้นไม้อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์เราใช้ประโยชน์กันมากที่สุดแต่รู้จักกันน้อยที่สุดก็ได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์โลกโซเชียลมันเร็วก่อนจะส่งต่อคิดให้ดีนะคะ